การใส่บาตรเป็นการทำบุญที่ได้บุญมากนะครับเพียงแต่ว่าการใส่บาตรสำหรับบางท่านนี่อาจจะถือว่าเป็นเรื่องยากเพราะว่าไม่มีพระที่จะอาจจะผ่านบ้านเราตอนเช้าเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะพามาตักบาตรทางเรือครับพระสงฆ์เนี่ยก็จะพายเรือมารับบาตรเราอยู่ในกรุงเทพนี่เองครับแถวมีนบุรีก็ถือว่าไม่ไกลบรรยากาศแบบนี้เนี่ยจริงๆในกรุงเทพนี่น่าจะหาดูได้ยากนะครับถ้าเป็นต่างจังหวัดนี่ก็อาจจะมีหลายๆที่เหมือนกันตลาดน้ำขวัญเรียมนะครับบางคนก็บอกว่าอยู่วัดบำเพ็ญเหนือบางคนก็บอกว่าอยู่วัดบางเพงใต้ซึ่งตอนแรกที่มีการถามทางนี่เป็นอะไรที่งงมากครับแต่ตอนนี้เคลียร์แล้วครับเพราะว่าถ้าเดินไป12 ก้าวเนี่ยครับก็เป็นวัดบำเพ็ญเหนือแล้วแต่ถ้าเราไปทางนี้ประมาณสัก12 ก้าวก็เป็นวัดบางเพงใต้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดน้ำขวัญเรียมเนี่ยอยู่จุดกึ่งกลางระหว่าง2วัดนั่นเองครับเวลาถามทางใครก็จะได้ไม่งงนะฮะว่าตกลงอยู่วัดไหนซึ่งตอนแรกผมมีปัญหานี้มากเลยครับว่าตกลงจะไปวัดไหนกันดีวะทุกวันเสาร์อาทิตย์นะฮะช่วงประมาณ7:30 น.นะครับก็จะมีการตักบาตรทางเรือโดยที่พระสงฆ์เนี่ยก็จะมีการที่จะนั่งเรือมาแล้วก็รับใส่บาตรกับคนที่มีจิตศรัทธา2ฝั่งคลองนี้นะครับในกรุงเทพหายากนะครับอยู่ในเขตไม่ถึงมีนบุรีครับถนนรามคำแหงนะครับก็อย่างที่ผมบอกครับถนัดมาวัดไหนได้ทำบุญเหมือนกันไม่ว่าเราจะใส่บาตรทางรถทางเรือทางเครื่องบินหรือทางไหนก็ตามเนี่ยผมว่าได้บุญแน่ๆเลยครับถ้าทำจากจิตใจที่เราตั้งใจจริงเชื่อทิศหนุ่มเถอะครับ I believe I can fly